สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนเบคครับผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงคอลเลคชันใหม่ของแบรนด์เสื้อผ้าผมเองนะฮะเบคแมนสตูดิโอในที่สุดก็ได้มาพูดถึงสักทีเริ่มวางขายไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาไปแล้วเนาะก็เริ่มปล่อยออกมาจะมี2ดรอปด้วยกันตอนนี้ก็ออกมาจนครบเรียบร้อยครับสำหรับคอลเลคชันใหม่หลายๆคนถามถึงครับว่าเมื่อไหร่จะรีวิวแบรนด์ของตัวเองสักทีก่อนหน้านี้ก็มีติดหลายๆคลิปเนาะที่แบบถ่ายทำไว้ล่วงหน้าแล้วครับจนช่วงนี้มีเวลาว่างพอดีครับก็เลยได้มาพรีวิวแล้วกันจะเรียกว่ารีวิวก็ไม่ถูกเนาะเพราะว่าถ้ารีวิวมันก็จะแบบขี้โกงนิดนึงเรามารีวิวของตัวเองหลายๆคนคิดว่าเดี๋ยวจะมาอวยอย่างเดียวหรือเปล่าเลยก็จะมาเป็นเล่าเบื้องหลังแล้วกันเนาะเบื้องหลังการทำงานที่มาที่ไปของคอลเลคชันนี้เบื้องหลังของแต่ละชิ้นครับว่ามีที่มาที่ไปอะไรครับมาแนะนำแบรนด์ให้ทุกคนได้รู้จักกันฮะคอลเลคชันนี้ครับของ Bakeman Studio ก็เป็นคอลเลคชันที่2และมีชื่อคอลเลคชันด้วยเป็น Vacation Leaf ครับสินค้าก็มีเยอะขึ้นมีหลากหลายไอเทมมากขึ้นแล้วก็มีความแบบเป็นคอนเซปต์มากขึ้นด้วยฮะซึ่งคอลเลคชันนี้ครับแรงบันดาลใจก็ตามชื่อเลยนะ Vacation Leaf ผมก็นึกถึงวันลาพักร้อนของคนไปทำงานเนาะหรืออาจจะเป็นแบบช่วงปิดเทอมของนักเรียนก็ได้ที่เราอยากจะแบบว่าออกไปท่องเที่ยวออกไปผจญภัยไปเจอโลกไปเจออะไรใหม่ๆโดยแต่ละไอเทมเนี่ยก็จะมีความเป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่เดินทางจริงๆมันก็ใส่ everyday ใส่ในทุกวันก็ได้เช่นกันเนาะมันไม่ได้แบบว่าเป็นเสื้อผ้าที่มีความแบบ adventure อะไรขนาดนั้นผมพยายามทำให้มันใส่ได้ง่ายมากขึ้นเนาะใส่ทุกวันได้เสื้อผ้ามันจะมีความใส่สบายมากกว่าคอลเลคชันแรกครับที่จะเป็นเซตยีนเนาะที่มันจะมีความหนักความหนาหน่อยอันนี้ก็จะมีความแบบเบาๆเข้ากับอากาศบ้านเราในช่วงนี้นะฮะเนาะก่อนที่จะเป็นหนาวอีกทีช่วงปลายปีซึ่งหนาวบ้านเราเนี่ยมันก็ได้ประมาณนึงเนาะอย่างที่เรารู้กันอีกเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ไอเทมแรกก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวจะไล่จากไอเทมที่ชิ้นเล็กที่สุดก่อนเริ่มจากบัวครับนี่ฮะมีปัก vacation leave ส่วนด้านหลังนี่ปักคำว่า please do not disturb ฮะที่มาที่ไปครับอันนี้ก็ชัดเจนเลยว่าเป็นชื่อคอลเลคชันครับ vacation leave สาเหตุที่เอาคำนี้มาไว้บนหมวกเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่เราสามารถใส่แล้วก็เห็นได้ชัดเหมือนเป็นป้ายบอกสถานะของเราในณวันนั้นก็ได้เนาะอย่างเช่นเราลาพักร้อนช่วงนี้ไปเที่ยวถ่ายรูปลงโซเชียลเราใส่หมวกนี้ปุ๊บคนจะได้รู้ว่าเรามาพักร้อนนะเผื่อแบบเจ้านายมาตามงานอะไรเงี้ยเขาจะได้เราพักร้อนอยู่จะได้ไม่รบกวนเยอะครับมันก็สอดคล้องกับลายปักด้านหลังเราอยากไปเที่ยวพักร้อนเนาะช่วงเวลาที่เราแบบอยากพักจากงานจากเรื่องเครียดๆอะไรพวกนี้ฮะก็เลยเอาคำนี้มาใส่ซึ่งตรงนี้ครับมีที่มาที่ไปจากตัวป้ายแฮงดอร์ครับที่แขวนหน้าประตูโรงแรมที่เขาจะมีแบบ do not disturb cleaning room อะไรประมาณนี้ก็เลยเอามาทำเป็นคำด้านหลังหมดนี้เนาะเพราะว่ามันเข้ากับคำว่า vacation leave มันดูเป็นคอนเซปต์ไปด้วยกันการพักผ่อนที่เราอยากอยู่เงียบๆไม่อยากให้ใครมาพูดวายบางทีใส่หมวกเนี้ยเราไปซื้อของตามร้านต่างๆเผื่อพนักงานเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเกรงใจเราขึ้นมานิดนึงเราอยากแบบดูของเสิร์ฟของเราเงียบๆหรือแม้กระทั่งไปที่อื่นๆอะไรก็แล้วแต่ซึ่งคอลเลคชันเนี้ยผมก็มีทำนี่มาด้วยนะที่บอกว่าเป็นไอเดียคำด้านหลังครับตัวแฮงดอร์เนาะแต่วันนี้ผมทำมาเป็นสติกเกอร์เอาแปะตามประตูตามโต๊ะหรือแบบหลังโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้เวลาแบบเราไม่อยากให้ใครมารบกวนเนาะหรือพื้นที่ที่เป็นแบบว่าส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีแถมให้กับทุกออเดอร์นะครับที่ซื้อในช่วงของพีเรียดการขายคอลเลคชันนี้แล้วกันเพราะว่าอย่างไอเทมเก่าๆมันก็จะมีเหรียญนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยผมก็จะแถมสติกเกอร์นี้ไปด้วยใครได้ไปเราไปแปะอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนได้ใช้งานจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมพยายามคิดให้ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถใช้งานได้เนาะไม่งั้นมันจะแบบว่าเป็นเวสเป็นขยะสิ้นเปลืองไปเปล่าๆนะฮะบวกก็มี2สีเนาะแล้วก็ทำเป็นผ้าคอตตอนครับอันนี้เป็นผ้าแบบจะมีความฟูๆนิดนึงสัมผัสจะค่อนข้างโอเคเลยแบบนุ่มๆใส่ง่ายทรงก็จะเลือกเป็นทรงเบสบอลแคปครับเป็นทรงที่คิดว่าทุกคนใส่ได้เนาะไม่ต้องกังวลเรื่องแบบทรงว่าจะใส่เข้ากับเราได้ไหมเบสบอลแคปผมว่าเป็นทรงเบสิกที่มีไว้กันตายได้เลยนะผมก็ได้เรียนรู้จากหมวกของคอลเลคชันแรกแหละเหมือนคอลเลคชันแรกค่อนข้างมีความใหญ่เนาะแล้วก็ปีกแบนมันจะมีความบานคือหลายๆคนก็จะกังวลเรื่องการซื้อไปใส่ว่าแบบมันจะเข้ากับเราไหมทรงมันก็เป็นทรงที่แบบไม่ใช่ทรงสแตนดาร์ดที่คนใส่กันทั่วไปเนาะมันค่อนข้างยูนิคประมาณนึงฮะคอลเลคชันนี้เลยมาปรับให้มันดูใส่ง่ายขึ้นเนาะเข้าถึงง่ายมากขึ้นแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบว่าเข้าใจได้ง่ายสำหรับคอนเซ็ปต์ Vacation Leaf ของหมวกใบนี้ฮะจะมีปักข้างๆอีกนิดนึงปักชื่อแบรนด์นะครับ Bakeman Studio เนาะเพราะว่าข้างในเนี่ยผมจะไม่ใส่พวกป้ายพวกอะไรให้มันแบบรำคาญหัวเราเลยแล้วก็ดีเทลครับจะมีซอฟต์ตัวนี้เนาะด้านในรวมไปถึงตรงปักหน้าหมวกนี่ครับผมจะใส่ผ้าเย็บไปชั้นหนึ่งด้วยเพื่อกันเวลาแบบถ้าเกิดมันไม่มีตรงนี้เวลารอยปักครับบางคนอาจจะรำคาญน้องมันทะลุเข้าไปหลังหมวกจะเสียสีกับหัวของเราได้ตัวนี้เนาะมาเป็นตัวโปรเทคอีกชั้นหนึ่งก็เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะสำหรับการสวมใส่ที่มันสะดวกมากขึ้นแล้วก็ใส่สบายมากขึ้นคอลเลคชันนี้ก็จะเน้นนี่แหละความใส่สบายฝากไปด้วยครับสำหรับหมวกอันนี้ก็ขายอยู่ที่690 บาทครับโอเคที่ชิ้นต่อไปกันบ้างนั่นก็คือเสื้อ Oxford Shirt ครับผมจะมีทั้งหมด4 สีด้วยกันจะมีนี่สีฟ้าสีขาวที่ผมใส่อยู่แล้วก็ข้างหลังเป็นสีเทา
นี่ฮะแล้วก็สีเขียวจะเลือกสีแบบที่มีความเอิร์ธโทนเดี๋ยวมาเล่าดีเทลให้ดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากที่เนื้อผ้าก่อนเลยอันนี้เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าจากโรงทอในไทยนะครับผ้าออกฟอร์ดเขาจะทอด้วยเทคนิคก็คือบัสเก็ตวีฟบัสเก็ตก็คือการสานผ้าซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของแบบความคงทนการทนต่อการยับจะไม่ยับง่ายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีและที่พิเศษเลยเนี่ยที่ผมชอบผ้าของที่เนี่ยก็คือเขาใช้ผ้าฝ้ายครับคอตตอน 100% เนาะโดยขั้นตอนในการปลูกฝ้ายครับเขาไม่ใช้สารเคมีเลยทรงที่ทำเนี่ยก็จะเป็นทรงโอเวอร์ไซส์ครับเหมือนเดิมเนาะตัวนี้รอบอกนะครับจะอยู่ที่57นิ้วเลยค่อนข้างกว้างใครชอบโอเวอร์ไซส์เนี่ยน่าจะชอบแล้วก็ความยาวครับด้านหน้าจะ30แล้วก็ด้านหลังจะยาวกว่านิดนึงจะอยู่ที่ประมาณ32ครับจะมีเดินได้ข้างหน้านี่ฮะทำให้มันดูเป็นทรงมากขึ้นครับก็จะเป็นดีเทลเล็กๆครับไม่แน่ใจใครที่ซื้อไปสังเกตเห็นหรือเปล่าเนาะไม่ได้เป็นแพทเทิร์นเสื้อเชิ้ตทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็มีใส่ดีเทลเข้ามารวมไปถึงกระดุมด้วยกระดุมแล้วก็เลเซอร์มาเป็นชื่อแบรนด์ครับแต่ก็เลเซอร์มาไม่ได้ลงสีครับเป็นเลเซอร์แบบเจาะลงไปมันจะได้แบบดูกลืนๆไปกับกระดุมเลยครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีกระเป๋าเนาะทางด้านซ้ายอันนี้ก็เป็นดีเทลเล็กน้อยที่มีคนบอกผมเหมือนกันว่าที่ซื้อเสื้อเนี่ยเพราะว่าชอบตรงมีกระเป๋าเลยเนาะเพราะว่าหลายๆแบรนด์เขาทำมันไม่มีกระเป๋าเสื้อตรงนี้ฮะแล้วก็จะมีใส่ป้ายเล็กส่วนป้ายใหญ่ผมเอามาซ่อนไว้ตรงนี้อยู่ข้างล่างฮะชายเสื้อเนาะใครที่มีอยู่ลองพลิกดูได้เอามาปักไว้ตรงนี้แทนเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียสีกับผิวของเราเนาะอย่างคอลเลคชันแรกเนี่ยมันจะมีตัวกางเกงไปใส่ป้ายตรงเอวแล้วมีหลายคนแบบมันเสียสีแล้วมันใส่แล้วมันไม่สบายตัวผมก็เลยพยายามเอาป้ายพวกนี้ครับย้ายออกมาให้มันอยู่ในจุดที่มันไม่สัมผัสผิวเราแล้วก็ในส่วนด้านหลังนี่มีดีเทลจีบตรงนี้แล้วก็ข้างในครับตรงคอก็จะเป็นสกรีนแทนเนาะย้ายป้ายไปข้างล่างตรงนี้ก็จะสกรีนชื่อแบรนด์ไว้แล้วก็ดีเทลของเนื้อผ้าครับเป็นคอตตอนออกฟอร์ด100%น้อง Made in Thailand เช่นเคยฮะสำหรับ Beckman Studio ครับใส่ได้เนาะทั้งขาสั้นในคอลเลคชันเรามีขาสั้นด้วยเดี๋ยวจะมีพูดถึงต่อไปแล้วก็กางเกงขายาวก็ใส่ได้เช่นกันครับจะใส่เดี่ยวๆก็ได้หรือใส่เป็นเลเยอร์ก็ได้อย่างส่วนตัวผมอย่างเงี้ยผมชอบเอาเสื้อเชิ้ตมาใส่เป็นเลเยอร์ด้านในแล้วก็สำหรับอากาศช่วงปลายปีแบบนี้ผมว่าเอาแจ็คเก็ตอีกตัวนึงมาคลุมทับอะไรเงี้ยมันก็จะได้มิติในการแต่งตัวที่มากขึ้นนะฮะหรือว่าใครอยากใส่แบบเดี่ยวๆอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะมันก็เป็นลุคที่แบบมีความชิลหน่อยไม่ได้เป็นทางการมากเพราะว่าเสื้อมันค่อนข้างรีแลกซ์อยู่แล้วครับในความรีแลกซ์เนี้ยผมก็อยากได้ความเนี้ยบอยู่นิดนึงกระดุมเนี่ยครับก็เป็นบัตทอนดาวน์เนาะมีติดตรงปกเนี่ยให้แบบดูเรียบร้อยขึ้นเนาะไม่แบบปล่อยชิลจนเกินไปหรือว่าใครอยากชิลก็เกะออกได้เนาะมันเป็นกระดุมอยู่แล้วอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนไปลองสไตลิ่งกันได้เลยตอนนี้สีที่ขายดีที่สุดไม่น่าเชื่อว่าเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้กลายเป็นว่าตัวนี้คือตัวที่ขายดีเลยสีอ่ะมันขึ้นอยู่กับสภาพแสงด้วยเนี่ยเวลาถ่ายแบบครับผมก็เลยจะถ่ายแบบแสงจริงในสถานที่จริงไม่มีการแบบว่าเซตติ้งจัดชุดจัดอะไรเลยก็คือจะให้นายแบบเนี่ยเดินเลยเพื่อจะได้เห็นว่าเวลาแสงจริงครับมันเป็นยังไงใครที่ชอบสีไหนก็ลองแต่งกันได้ฮะรับรองว่าทรงนี้ไซส์นี้ไม่มีในท้องตลาดแน่นอนทุกชิ้นทุกโปรดักต์ครับที่ผมจะทำออกมาเนี่ยผมจะดูก่อนแล้วว่ามีคนทำอยู่แล้วไหมถ้าเกิดมีคนทำเวลาแล้วผมทำดีกับเขาไม่ได้ผมจะไม่ลงไปทำผมจะเลือกทำในสิ่งที่ผมถนัดสไตล์ที่ผมชอบแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าหาซื้อไม่ได้ง่ายแน่นอนสำหรับไซส์ทรงแล้วก็ดีเทลแบบนี้นะฮะตัวเสื้อเชิ้ตออฟฟอร์ดนะครับก็ราคาจะอยู่ที่ 1,190 บาทจะมีสีฟ้าสีเขียวสีเทาแล้วก็สีขาวใครชอบสีไหนก็ตามไปกดกันได้ฮะแล้วก็มาถึงไอเทมชิ้นใหญ่เอาดรอปแรกก่อนละกันก็จะเป็นกางเกงคาร์โก้จะมี2สีเช่นกันครับสีจะคล้ายๆกับหมวกเลยความพิเศษของกางเกงในคอลเลคชันนี้ครับทั้งขาสั้นขายาวเนาะอันนี้ผมใช้ผ้าจากญี่ปุ่นเป็น Made in Japan ทั้งกางเกงยีนขาสั้นเนาะแล้วก็คาร์โก้สาเหตุที่ใช้ผ้าญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนจังหวะมันได้เจอผ้าตัวนี้พอดีเนาะสำหรับตัวกางเกงครับผมอยากทำกางเกงสีนี้มานานแล้วก็หาผ้าในไทยที่สีแบบอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยได้ก็เลยไปดูผ้าจากญี่ปุ่นครับก็ได้มาแล้วก็บังเอิญว่าได้ผ้ายีนสต็อกญี่ปุ่นมาในช่วงเวลาใกล้กันพอดีก็เลยเอามาเป็นคอลเลคชันเดียวกันเลยฮะสำหรับกางเกงทั้ง2รุ่นใครที่แบบว่าอยากได้ผ้าคุณภาพดีๆครับอยากให้ซื้อเก็บไปเลยตัวนี้เพราะว่าผ้าเนี้ยก็หมดแล้วเขาไม่มีสต็อกมาเพิ่มแล้วก็รูปทรงเนาะเป็นทรงบอลลูนคล้ายๆกับตัวกางเกงยีนของคอลเลคชันแรกเลยใครที่ชอบทรงนั้นอยู่แล้วคิดว่าใส่ทรงนี้ก็จะใส่ได้เช่นกันแต่มันจะมีปรับนิดหน่อยเนาะที่ต่างกันก็คือแน่นอนคาร์โก้มันมีกระเป๋าข้างตัวกระเป๋าเนี่ยผมก็ใช้ดีเทลจากกางเกงวินเทจมันจะมีความแบบกระเป๋าเฉียงแล้วก็เนี่ยฮะมันจะมีความแบบเย็บที่เป็นกางเกงทหารทีนี้มาดูดีเทลกันบ้างเนาะดีเทลแน่นอนกระดุมก็เป็นกระดุมโลโก้เช่นเคยฮะแล้วก็ในส่วนของป้ายครับจากตัวยีนเนี่ยเราเย็บไว้ตรงขอบใช่ไหมอันนี้ผมก็จะย้ายให้มันเข้าไปอยู่ตรงถุงกระเป๋าแทนด้านในนี่จะสังเกตเห็นว่าผ้าของถุงกระเป๋าเนี่ยจะเป็นผ้าตัวเดียวกับเนื้อผ้ากางเกงเลยอันนี้บอกเลยว่าของดีมากๆฮะส่วนกระเป๋าอีกข้างก็จะมีพิมพ์เนาะบอกว่าเป็นผ้าคอตตอนแล้วก็เป็นเนื้อผ้ามาจากญี่ปุ่นนะครับจะมีดีเทลบอกในถุงกระเป๋าด้านในเลยในส่วนของเอวก็เหมือนเดิมครับข้างหลังจะเป็นเอวยืด
เนาะแล้วก็จะมีหูเข็มขัดเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่แบบใส่ยืดแล้วยังรู้สึกว่ามันหลวมไปเนาะก็ใส่เข็มขัดเพิ่มได้แล้วก็เป็น accessory ในการแบบแต่งตัวเพิ่มได้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันสามารถห้อยพวกพวงกุญแจก็ได้หรือใส่เข็มขัดเป็นดีเทลเพิ่มก็ได้นะฮะรอบเอวเนี่ยจะอยู่ที่เริ่มต้นตั้งแต่30ยิงเอวเล็กกว่า30ก็ใส่ได้แต่อาจจะหลวมหน่อยขยายใหญ่สุดเนี่ยมันก็เกือบ40เหมือนเดิมฮะแต่ว่าถ้าใส่ให้มันแบบโอเคหน่อยก็สัก38เอว38เลยผมว่าใส่ได้จะหายใจสะดวกเนาะถ้าเกิดใหญ่กว่า38จนเกือบ40เนี่ยผมว่าอาจจะแน่นไปนิดนึงเพราะว่ามันมีตัวยางเนี่ยครับข้างหลังก็มีกระเป๋า2อันแล้วก็มีป้ายเล็กนี่ฮะแล้วก็ปลายขาครับแน่นอนเรามีสต็อปเปอร์เหมือนเดิมกันแบบว่าเดินแล้วจะเหยียบปลายกางเกงอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงรัดได้ครับอันนี้บอกเลยว่าราคาสูงขึ้นเพราะว่าต้นทุนผ้าเนี่ยแพงมากเป็นผ้า Made in Japan แล้วก็เสื้อผ้าของแบรนด์ผมเนี่ยถ้าใครเคยซื้อไปหรือใครแบบเป็นลูกค้าแล้วจะทราบดีว่าใช้ผ้าเยอะมากๆเนาะทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงผมบอกได้เลยว่าปริมาณผ้าครับเทียบเท่ากับแบรนด์ทั่วๆไปเนาะทรงปกติเท่ากับ 2-3 ตัวของแบรนด์ปกติทั่วๆไปได้เลยมันก็เลยต้นทุนจะแพงขึ้นมาใครที่แบบอยากได้ผ้าดีๆสักตัวเนาะสำหรับกางเกงไม่อยากให้พลาดฮะ2ตัวนี้เนาะแล้วก็ผ้าเนี้ยเป็นผ้าคอตตอนทวิล 100% เลยไม่ได้มีผสมมันก็จะใส่ได้สบายมากขึ้นเนาะน้ำหนักมันก็จะเบากว่าตัวยีนคอลเลคชันแรกนะฮะการระบายอากาศอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นคอตตอน 100% เลยแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะใส่ลุยอะไรเงี้ยไม่ได้เท่าคาร์โก้ที่เขาทำเป็นโพลีเอสเตอร์นั้นมันอาจจะลุยได้เยอะกว่าทนน้ำทนเปียกได้มากกว่าอันนี้ก็เหมาะสำหรับเนี่ยแหละใส่ในเมืองเดินเที่ยวใส่ไปทำงานเนาะใช้ชีวิตประจำวันได้เลยฮะมีดีเทลเรื่องสีนิดนึงมันไม่ได้เป็นสีดำสนิทนะฮะจริงๆมันเป็นสีดาร์กเนวี่มันคือน้ำเงินที่แบบน้ำเงินมากน้ำเงินมากๆจนมันแบบเหมือนดำเลยจริงๆถ้าผมไม่บอกเนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะดูไม่ออกเลยซ้ำเนาะแต่อันเนี้ยอยากจะบอกไว้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เราควรต้องบอกลูกค้าแบบตรงไปตรงมาเพราะว่าบางคนอาจจะชอบสีแบบดำสนิทเลยอะไรเงี้ยก็มองแล้วมันอาจจะมีความเป็นน้ำเงินออกมานิดนึงแต่ก็อยู่ที่แสงด้วยครับอย่างแสงในห้องผมเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้ออกน้ำเงินเท่าไหร่แต่จริงๆครับเนื้อสีมันคือสีน้ำเงินที่มันเข้มมากๆมองผ่านๆเนี่ยคิดว่าดำนะฮะลองเทียบกับหมวกเนี่ยมันจะมีถ้าเทียบกับหมวกเนี่ยจะชัดเลยเพราะว่าหมวกเนี่ยจะดำแต่ว่าเนี่ยมันจะมีความแบบสว่างกว่าหน่อยแล้วมันจะเป็นน้ำเงินแบบเข้มมากๆดังเนวี่แล้วก็แซนเบจครับผม2สีตามมาจัดก็ได้ฮะอันนี้ย้ำอีกทีว่าหมดแล้วหมดเลยฮะเพราะว่าผ้าเขาไม่มีเพิ่มแล้วก็ในอนาคตจะทำอีกไหมอันเนี้ยผมพูดจริงว่าตอบยากเพราะว่าแพลนตอนนี้ผมเวลาทำคอลเลคชันครับจะอิงจากความรู้สึกตอนนั้นเป็นหลักเลยว่าแบบเราชอบถ้าเกิดผมรู้สึกว่าผมไม่อินกับมันแล้วผมก็ไม่อยากทำมันซ้ำออกมาอีกแล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบใหม่ๆเนาะออกมาเรื่อยๆครับแล้วก็สุดท้ายครับชิ้นสุดท้ายของคอลเลคชันจะเป็นกางเกงทรงบอลลูนขาสั้นครับฮาร์ปแพนที่ใช้ชื่อเนี้ยเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากกางเกงคอลเลคชันแรกแหละที่ผมทำเป็นขายาวเนาะแล้วก็ผมมีกางเกงตัวอย่างที่ทำไว้แล้วอยากลองทำอะไรดูกับมันก็เลยเอาลองไปตัดขาเป็นขาสั้นซึ่งลองแล้วมันก็ดูใช้ได้นะแต่ว่าผ้าตัวนั้นครับมันจะมีความบางกว่าตัวนี้เนาะทำให้เวลาใส่มันยังสวยไม่เท่าผ้านี้แล้วกันซึ่งพอเนี้ยผมปรับมาเป็นผ้าที่มันหนาขึ้นความหนามันจะอยู่ที่13ออนนะครับแล้วก็เป็นผ้าญี่ปุ่นมันก็จะทอค่อนข้างแน่นเนาะใส่แล้วมันก็มีเท็กเจอร์ที่ค่อนข้างโอเคเลยผมชอบมากๆจะมีมา2สีเช่นกันครับจะมีรอเดนิมก็คือยีนดิบๆมาเลยไม่ได้ถูกไปฟอกหรืออะไรมันก็จะมีความแข็งหน่อยสำหรับใครที่ชอบแบบความดิบๆเพราะว่าพอผ้ามันดีผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้แบบสัมผัสความเป็นออริจินอลของเนื้อผ้ายีนญี่ปุ่น 100% เลยครับไม่ได้ผ่านการแบบไปฟอกไปล้างอะไรเลยส่วนอีกสีนึงก็จะเป็นบลูเดนิมอันนี้จะถูกเอาไปฟอกให้มันออกเป็นสีแบบน้ำเงินที่มันอ่อนลงซึ่งพอมันถูกไปฟอกเนี่ยมันจะมีความนิ่มกว่ามันจะพลิ้วกว่าทิ้งตัวกว่าอันนี้มันจะมีความแข็งกว่าเป็นทรงกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะว่าแบบใครชอบสไตล์ไหนเราชอบแบบผ้านี้ก็จะใส่สบายหน่อยอันนี้ก็จะแข็งนิดนึงแต่มันก็จะได้ฟีลลิ่งแบบความดิบของยีน 100% เลยดีเทลก็จะคล้ายๆตัวกางเกงขายาวก็จะมีตัวกระดุมโลโก้แบรนด์นะฮะแล้วก็ด้านหลังป้ายเล็กส่วนป้ายใหญ่ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับกางเกงบอลลูนคาร์โก้เลยจะไม่เอามาไว้ตรงเอวและจะย้ายไปอยู่ในถุงกระเป๋าแทนแล้วก็ถุงกระเป๋าอันนี้พิเศษนิดนึงอันนี้ครับเป็นผ้าที่ทำมาจากใยกากใยของสับปะรดทนทานค่อนข้างดีแล้วก็มันมีความแบบรีไซเคิลด้วยก็เป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็อีกข้างเนาะก็จะบอกตัวเนื้อผ้าฮะ 100% คอตตอนเดนิมแล้วก็เป็นผ้าจากญี่ปุ่นนะครับเนาะในตัวเนื้อผ้าแต่ว่าไอตัวผ้าสับปะรดเนี่ยอันนี้เป็นผ้าไทยนะเอวก็จะใส่ได้ตั้งแต่30เนาะเหมือนเดิมจริง28ผมว่าก็น่าจะพอได้อยู่แต่ตัวนี้ผมว่าต้องใช้เข็มขัดช่วยประมาณนึงเลยใครที่แบบตัวเล็กๆเพราะว่าเนื้อผ้ามันมีความหนักมากๆเลยครับผ้ายีน13ออนเนาะทั้ง2ตัวเลยใส่เข็มขัดนิดนึงผมทำหูเข็มขัดไว้อยากให้ดูดีเทลผ้าใครที่แบบ
เคยจับผ้าญี่ปุ่นเนาะก็จะคุ้นๆกับฟีลลิ่งประมาณนี้ราคา 1,690 ครับประมาณนี้ครับ Vacation Leaf ส่วนอันนี้เสื้อยืดผมเอามาแขวนลืมเล่าไปคือจะบอกว่าพวกเสื้อครับที่ผมทำเนี่ยความยาวมันจะยาวแต่ว่าถ้าอยากให้มันเลเยอร์เนี่ยเสื้อยืดผมมันจะยาวนิดนึงให้เราใส่แบบเลเยอร์2ชั้นกับตัวเสื้อข้างนอกได้ก็ยังมีขายอยู่เช่นกันนะฮะตัวเสื้อยืดเนาะรวมไปถึงคอลเลคชันเก่าเนี่ยที่ยังเหลือจะมีแจ็คเก็ตยีนจะเหลืออยู่แค่ประมาณตัว2ตัวเท่านั้นนะฮะแล้วก็เสื้อโปโลจะมีโปโลเฮมสีดำที่ก็จะเหลืออยู่ประมาณแบบ 2-3 ตัวอยากตามไปเก็บก็ไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับผมแล้วก็มีลงใน Shopee ไปด้วยนะ Shopee อันเนี้ยจะลงคอลเลคชันเก่าอันนี้ก็เป็นอีกคำถามนึงเหมือนกันที่ผมแบบโดนถามเยอะว่าทำไมไม่ลงคอลเลคชันใหม่ใน Shopee มีแผนจะลงใน Shopee อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยผมบอกตรงนี้เรื่องกันผมว่าผมพอจะได้คำตอบแล้วคือผมมีลองไปคอลเลคชันแรกครับก็คือลองเทสระบบดูเนาะลองดูการใช้งานอะไรเงี้ยผมว่ามันใช้งานโอเคแต่สำหรับผมคิดว่ามันไม่แฟร์กับผมเท่าไหร่เพราะว่าของนะครับผมทำมันขึ้นมาลงทุนเองโปรโมท PR ผมก็ทำเองแต่ว่าพอไปลงขายในแพลตฟอร์มครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เขาได้ส่วนแบ่งต่อชิ้นจากผมไปเนี่ยค่อนข้างเยอะผมบอกเลยว่าเขาหักค่อนข้างเยอะในแบบที่ผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับผมแล้วกันอันนี้ข้อที่1ข้อที่2การลงแพลตฟอร์มครับแพลตฟอร์มต่างประเทศอย่างเงี้ยมันดีในแง่ของผู้ซื้อก็จริงเมื่อก่อนผมเป็นคนซื้อครับผมก็ชอบซื้อของมันเซลล์มันลดราคาได้ราคาถูกกว่าที่อื่นแต่สุดท้ายครับเงินมันไหลออกนอกประเทศแพลตฟอร์มได้เงินออกไปเงินเข้าสู่คนขายจริงๆครับก็ไม่เต็มเน็ตเต็มหน่วยคิดดูง่ายๆนะว่าของที่มันถูกมากๆครับต้นทุนมันจะเท่าไหร่เพราะจากราคาเต็มขนาดนั้นแล้วเขาลดได้ขนาดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคอสมันเท่าไหนควอลิตี้มันเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้ก็เป็นจุดยืนของผมแล้วกันเนาะผมก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ลงในแพลตฟอร์มต่างชาติเพิ่มแล้วก็เรื่อง Made in Thailand เหมือนกันมันเป็นเรื่องคนละเรื่องเดียวกันแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นแนวคิดความเชื่อส่วนตัวของผมอย่างผมเนี่ยจริงๆผมสามารถผลิตที่ต่างประเทศที่ไหนก็ได้ผมไปจีนก็ไปมาแล้วแต่ผมคิดว่ายังอยาก Made in Thailand อยู่เพราะว่าสุดท้ายครับเงินมันหมุนเวียนอยู่ในประเทศเราโรงงานเจ้าของโรงงานเขาก็มีเงินไปส่งลูกเรียนช่างเย็บเขาก็มีตังค์มาใช้จ่ายมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแหละแต่ว่าผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กๆที่ผมพอจะทำได้ในงานแบบช่วยเหลือให้ประเทศเราเนาะมันมีแบบรายได้หมุนเวียนเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ยังดีเป็นความเชื่อเล็กๆของผมแล้วกันผมก็ยังยืนยันเนาะยังทำในไทยเหมือนเดิมยังอยากสนับสนุนผลงานช่างฝีมือของไทยผ้าโรงทอของไทยเพราะว่าสุดท้ายครับประเทศไทยเราอุตสาหกรรมนี้เองสู้กับใครไม่ได้เลยเพราะว่าในอุตสาหกรรมเราเองครับเรายังไม่สนับสนุนกันเลยเนาะมันจะไปสู้กับประเทศอื่นๆได้ยังไงอย่างเวียดนามเนี่ยเขาไปไกลมากเพราะว่าเขาทำค่อนข้างดีผมบอกอย่างนี้เลยเหมือนมันก็เป็นงูกินหางไก่กับไข่เหมือนกันนะว่าแบบโรงงานในไทยไม่ดีก็เลยไปทำนอกทีนี้พอคนไปทำนอกโรงงานในไทยที่มันไม่ดีมันก็จะไม่ดีอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาก็ไม่มีแรงที่จะไปต่อเช่นกันในส่วนตัวของโรงงานก็ฝากไว้ด้วยผมก็บอกเลยว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีกับโรงงานเนาะหลายๆที่ก็มีเหมือนกันผมก็เจอมาค่อนข้างหลากหลายรูปแบบก็อยากฝากไปถึงแบบผู้ประกอบการเนาะโรงงานโรงทออะไรเงี้ยทำของให้ดีมีคุณภาพแล้วซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาอะไรพวกนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดทำตรงนี้ได้คนก็อยากจะมาผลิตในไทยกันเพิ่มขึ้นครับแล้วก็เงินมันก็ยังหมุนเวียนในประเทศเราเนาะมันไม่ได้แบบว่าถูกส่งออกไปจีนไปเวียดนามไปอะไรหมดซึ่งต้องบอกว่าคนที่เขาทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้ผิดนะมันค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็ส่วนตัวมากๆเลยไม่ผิดเลยถ้าเกิดอยากจะไปทำที่อื่นเพราะว่าเขาดีกว่าหรืออะไรกว่าแต่มันเป็นแค่ความเชื่อเล็กๆของผมแล้วกันที่ผมอยากจะผลักดันให้มันเติบโตไปด้วยกันฮะแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยว่าทุกคนที่มาซื้อแบรนด์ผมเนี่ยเงินที่ทุกคนจ่ายมาครับมันจะถูกส่งต่อไปยังคนในอุตสาหกรรมจริงๆเนาะทั้งโรงงานตัวช่างเองร้านขายผ้าโรงทอเส้นได้เข็มเครื่องจักรสำหรับผมผมมองว่ามันคือปัญหาที่เราติดอยู่ในแบบว่าอย่างแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยเขาเอาของถูกเอาส่วนลดมาล่อให้เราไปใช้สุดท้ายครับเงินมันออกไปนอกประเทศหมดทุกวันนี้ที่คนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไม่ซื้อของนะคนยังซื้อกันอยู่แต่นั่นแหละเงินนะครับมันไหลออกไปนอกประเทศดูซีเรียสมากเลยเนาะแต่ก็อยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ผมก็ได้รับมาตลอดเนาะเรื่องการแบบลงขายใน Shopee Lazada TikTok อะไรพวกนี้เพราะอย่างเว็บไซต์ครับที่ผมทำเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่พัฒนาโดยคนไทยนะฮะไม่ได้แบบเป็นแพลตฟอร์มของต่างประเทศขนส่งผมยังใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยเลยใครที่ไม่เห็นด้วยอาจจะมองว่าแบบผมบ้าผมคิดเยอะไปแต่นั่นแหละฮะมันคือความเชื่อเล็กๆของผมจริงๆเนาะที่ผมตั้งใจอยากให้มันเกิดขึ้นละกันครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ซัพพอร์ตแบรนด์ของผมเนาะตั้งแต่คอลเลคชันแรกจนมาถึงคอลเลคชันนี้ฮะใครที่ชอบสไตล์นี้ก็ฝากด้วยฮะหรือใครที่ไม่ชอบก็ฝากช่วยแชร์ได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่แบบช่วยแชร์ช่วยกดไลค์หรือว่าเข้ามาทักทายพูดคุยกันแค่นี้ก็เหมือนเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำมันต่อไปละกันในสิ่งที่ผมรักแล้วก็ชอบทั้งในส่วนของการทำช่องเนาะ YouTube ที่เรามาคุยเรื่องแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็รวมไปถึงแบรนด์ของผมที่ผมคิดว่ามันคือตัวตนของผมจริงๆเป็นตัวตนของผมมากๆเลยผมทำแทบจะ 100% เลยผมกล้าพูดคำนี้ทุกขั้นตอนเนี่ยผ
ผมทำเองทั้งหมดจะขาดแค่การเย็บจริงๆนี่แหละ ที่ต้องให้แบบทางช่างทางโรงงานเขาช่วยอีกทีเพราะว่าถ้าผมเย็บจริงๆเนี่ยน่าจะไม่ทันขาย ก่อนจะเสร็จตัวหนึ่งโหผมใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันอนาคตถ้ามีเวลาผมคิดนะอาจจะมีแบบตัดเป็นคัสตอมของผมเองอะไรอย่างเงี้ยไว้รอผมฝีมือดีขึ้นกว่านี้หน่อยเนาะแล้วก็รวมไปถึงการถ่ายภาพทางการถ่ายแบบคอลเลคชันนี้ก็มีนายแบบเข้ามาเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นผมก็ถ่ายเองทั้งหมดครับรูปทุกใบแพคเกจจิ้งดีไซน์เองทุกอย่างมันคือสิ่งที่ผมชอบจริงๆเสื้อผ้าแบบนี้ที่ผมใส่ก็ใส่จริงๆขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนเช่นกันฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ Beckman Studio เนาะสะกด BCKMN นะฮะจะไม่มีตัว E กับตัว A เราจะตัดสระออกจำง่ายๆไม่รู้ง่ายหรือเปล่า แล้วก็เป็น .studio ได้เลยไม่ต้องมี .com นะครับ BCKMN แล้วก็ .studio ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะกลับมาเป็นคอนเทนต์ปกติของช่องแล้วอันนี้ก็เป็นพิเศษแล้วกันมาพรีวิวเนาะแบรนด์ของผมเองครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ